บ้านนี้ก็จะผสมผสานระหว่างความต้องการของคนที่จะอยู่กับธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงที่เรามีจริงๆแล้วชีวิตในกรุงเทพนี้เราจะคงจะนึกถึงป่าคอนกรีตมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะชีวิตในของคนกรุงเทพนี้มันจะค่อนข้างจะเคร่งเครียดก็ทำอย่างไรล่ะครับก็คือเราต้องมีสวนนะมันจะหายากมากเลยในกรุงเทพนี้แล้วใช่ไหมสวนที่จะให้ความร่มรื่นให้ความปลอดภัยแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวสิ่งที่ใช้สอยอย่างสบายๆไม่ต้องเป็นฟอร์มอลโอ้โหจะต้องพิธีการเป็นอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคือเราต้องการแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆมีหมามาวิ่งเล่นขึ้นมาอยู่กับเรานั่งนึ่งวิ่งเข้ามาหาอันนี้จริงอยู่เราอาจจะสวยสู้ห้างไม่ได้เพราะพื้นที่อาจจะใหญ่โตแต่ความเป็นธรรมชาติของเราความเป็นเรียลลิสติกจริงๆของเราเหนือกว่าห้างมากเลยครับผมเราคือธรรมชาติจริงๆนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยคือเจ้าของเขาอยากทำเป็นสวนอันแรกคือแบบถมดินปูหญ้ามีต้นไม้ก็เริ่มจากศาลาคำว่าศาลานี่ก็คือแบบเขารู้สึกว่าก็อยู่ใกล้บ้านใหญ่ก็อยากรู้สึกว่าเดินมาแล้วก็พักผ่อนอาจจะมีหมาแมวมีเจ้าแม็กเจ้าแฮมอะไรเนี่ยก็มาเดินเที่ยวอะไรก็เรื่องราวมันก็เขาเรียกว่าขยายมานิดนึงพอมีบ้านเข้ามาเนี่ยความเป็นศาลาก็ยังคงอยู่เราก็เลยมีผนวกกับศาลาอยู่ด้านหน้าอะไรเงี้ยก็อารมณ์ทั้งหมดก็จะดูเป็นศาลานิดนึงรู้สึกว่าในกรุงเทพเนี่ยอยากมีต้นไม้เยอะๆแล้วยิ่งเราถนัดเรื่องต้นไม้เราคัดสรรต้นไม้ได้รู้สึกว่าเราจะคัดสายพันธุ์อะไรมาที่มันมีอารมณ์แบบป่านิดนึงไม่ได้ดูแบบบูติกจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่ได้ดูแห้งแล้งเลยเนี่ยก็มาใช้นะฮะเป็นป่าโปร่งอะไรเงี้ยแล้วก็มีความเป็น tropical อยู่เนื่องจากว่าเราต้องการให้เป็นปอดของเมืองอะไรมันจะมีเรื่องของความปลอดภัยแต่ต้องประนวกกับความปลอดภัยที่ดูแบบดูไม่ได้ปิดกั้นจนเกินไปก็จะมีเรื่องการซึมผ่านอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญการซึมผ่านหมายถึงว่าเราปลอดภัยก็จริงแต่ว่าเรามีอะไรเป็นซี่ๆเรามีต้นไม้เนี่ยสามารถจะกันแดดหรือสามารถจะมีความปลอดภัยได้แบบประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะแต่รู้สึกว่าเราไม่ได้ปกปิด 100% ก็จะมีลมผ่านได้เลยเนี่ยอันนี้สำคัญหรือการเคลื่อนตัวเข้าหากันระหว่างงานแลนด์สเคปกับงานสถาปัตยกรรมเนี่ยของเรานี่แทบจะเป็นตัวเดียวกันนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับคอนเซ็ปต์แรกก็คือเราไม่อยากเห็นตัวบ้านเลยแต่เราคิดตัวบ้านให้ดีนะฮะคิดโครงสร้างคิดธีมอะไรให้มันจบแล้วก็ปิดไปด้วยต้นไม้ทีนี้ในความหมายเดียวกันเนี่ยตอนที่คุณอารักษ์พูดถึงเนี่ยคุณสิริวัลย์พูดถึงบ้านหลังนี้เขาไม่พูดถึงบ้านแล้วเขาพูดถึงบรรยากาศเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเพราะว่าอันดับแรกคือด้วยภาพหรือด้วยความรู้สึกเนี่ยมันจะไม่มีบ้านอยู่แล้วมันมีแค่บรรยากาศกับความรู้สึกที่ได้สัมผัสที่นี่เราก็มีอีกแนวคิดกันตอนนั้นเราพูดถึงคอนเทนเนอร์เนี่ยเราก็อยากรู้สึกว่ามันมีความเป็นเมคานิกอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ชอบธรรมชาติแล้วเราก็เลยเอา2อย่างนี้ผนวกกันแล้วก็ทางคุณสุริพรเนี่ยก็เลือกสีมิดไนท์บลูซึ่งพอสีมิดไนท์บลูเนี่ยความเป็นเหล็กเนี่ยมันจะเบามันจะซอฟต์ลงมาหน่อยมันมีสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแฟชั่นขึ้นมานิดนึงส่วนว่าเรางานหลังนี้ผมแยกเป็น2อย่างนะคือสิ่งที่เรามองเห็นกับสิ่งที่เรารู้สึกแล้วกันนะครับสังเกตว่าเราถ่ายจากด้านบนเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวบ้านคือมันมีแต่ต้นไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าต้นไม้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นแต่สุดท้ายก็คือความร่มรื่นแล้วก็ผลพวงก็เป็นที่พึ่งพิงของสัตว์มีเสียงนกหรือมีกระรอกเนี่ยผมว่าอันนั้นคือประเด็นที่เป็นจุดหมายหลักที่เราได้คุยตั้งแต่ตอนแรกจริงแล้วงานชิ้นนี้เราเริ่มด้วยธรรมชาติแล้วเราก็จบด้วยความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ